Tụi mày chạy lại tao tao. Làm người à? Không phải là bạn. Cái chim cặp sòngเจ้าข้าวต้มร้อนๆค่ะเชิญด้านในนะคะ
ชื่อไม่ออกครับ
ด็กๆไปโรงเรียนค่ะ กินได้เลยนะคะ ราสเบอร์รี่ อันนี้ขายเป็นตะกร้า30 บาทค่ะ เป็นร้านของชำ อ๋อเนื้อเราใส่ตรงนี้ อันนี้60
อ
อืม